สวัสดีค่ะพี่น้องFCสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ปาอยู่กับลุงจอดสิพาพี่น้องFCไปล่ากระเทียมปลาจ้ามื้อนี้แดดจ้าพี่น้องแต่ว่าก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดค่ะพี่น้องถ้าแดดออกมาจังสิก็สิอุ่นๆจ้าพี่น้องอันอยู่เมืองนอกนี่เห็นแดดออกดีใจจ้าพี่น้องเพราะว่าฤดูหนาวนี่จะบ่ค่อยเห็นแดดนะจ้าตอนนี้พวกปาอยู่กำลังผ่านหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านนึงเนาะค่ะปาสิพาไปนี่ก็ห่างจากบ้านปาอยู่กับประมาณ6-7 กิโลจ้าพี่น้องมื้อนี้วันหยุดเนาะจ้าลุงจอดก็เลยมีเวลาพาเข้าป่าจ้าพี่น้องเดินมาเจอดอกไม้สวยจ้าพี่น้องโอ้ยเป็นก่อเป็นพุ่มนะจ้ามาหากระเทียมกับบ้านได้เจอแล้วค่ะพี่น้องแถวบ้านปาโยนี่กระเทียมเขาจะออกกันซ่าเนาะจ้าแต่มาเจอดอกไม้โอ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้องดูชมดอกไม้แล้วก็สดชื่นเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องFCสุขุสุขคนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจปาโยกับลุงจอดนะเด้อจ้าพี่น้อง